มันก็จะมีหมูแดงมีลูกชิ้นเสียบไม้ให้แผ่นเกี๊ยวแล้วก็มีแคบหมูให้แคบหมูมีเกี๊ยวมีให้ทุกชามเลยจะเพิ่มหมูสับเพิ่มหมูกรอบเข้ามายืนพื้นเลยอะค่ะชามมันก็จะใหญ่ขึ้นสูตรนี้เป็นของคุณยายนะคะคุณยายเล่าให้ฟังสมัยก่อนนะบริษัทใหญ่ๆที่เขาจ้างไปทำกับข้าวอะแต่ถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกเชฟเนาะเรามาจากอำเภอหาดใหญ่นะฮะเราขายอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยลูกค้ามาเลเซียสิงคโปร์เยอะมากที่หาดใหญ่เปิดมานานไหมคะเปิดมานานแล้วนะคะคือหาดใหญ่เนี่ยเราเปิดมาเกือบ30 ปีแล้วนะถนนพระราม 4ไปวนจอดรถเดี๋ยวเราข้ามสะพานลอยแล้วไปร้านนู้นกันสวัสดีค่ะตอนนี้ตาอยู่ถนนพระราม 4นะคะเขตบางรักเดี๋ยวเราข้ามสะพานลอยร้านอยู่ตรงนู้นนี่ไงจอดรถวันอาทิตย์ได้จอดรถได้ทั้ง2 ฝั่งมีรถเมล์ผ่านสาย4สาย21 25 29 34 40 113 501 507 529ถึงแล้วดินี่ไงถึงแล้วร้านนี้ร้านบะหมี่เกี๊ยวเบตงโดยแม่ตุ๊กเจ้าของร้านนะคะขออนุญาตเรียกแม่ตุ๊กยินดีค่ะร้านที่นี่เปิดมานานแล้วหรือยังคะเปิดได้ประมาณ3 เดือนค่ะ3 เดือนเอง3 เดือนร้านจะเปิดตั้งแต่9 โมงถึง2 ทุ่มเปิดทุกวันก็คือสูตรทุกอย่างเป็นของเบตงหมดเลยเป็นของเบตงขาหมูเบตงอะค่ะสูตรเบตงสไตล์เบตงนะคะแล้วก็มีเต้าหู้ก้อนใหญ่ๆมันจะไม่ใช่พะโล้โป๋ยกั๊กอะไรพวกนี้มันจะไม่มีเหมือนทั่วๆไปเขาจะใส่โป๋ยกั๊กใช่ไหมคะใส่พวกผงพะโล้ที่นี่ไม่มีนะคะเป็นคนเบตงแล้วก็ย้ายมาอยู่หาดใหญ่เรามาเปิดที่หาดใหญ่สูตรขาหมูนี้เป็นของคุณยายนะคะเมื่อก่อนนี่จะเป็นบริษัทใหญ่ๆที่เขาจ้างไปทำกับข้าวอ่ะแต่ถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกเชฟเนาะคุณยายเสียไปนานละ10 กว่าปีแล้วประมาณกี่ปีแล้วสูตรนี้ถ้าดูแล้วก็จะเป็น100 ปีของเบตงอ่ะคุณยายเล่าให้ฟังสมัยก่อนนะจะได้ทานขาหมูเนี่ยก็คือมีแขกมาเยือนที่บ้านเขาถึงทำขาหมูต้อนรับแขกแต่ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยน้อยที่เขาจะทำขาหมูให้ทานสมัยก่อนนะเพราะส่วนตัวไม่กินขาหมูที่มีโป๋ยกั๊กมีผงพะโล้ส่วนตัวจะไม่กินถ้ามาที่ร้านแล้วควรสั่งอะไรเมนูซิกเนเจอร์ของร้านหมายเลข 1เป็นสูตรเบตงเลยหมายเลข 1กับหมายเลข 6จะเป็นแบบนี้นะคะมันจะเป็นเส้นบะหมี่ไข่อะค่ะเส้นมันก็จะหอมไข่ความพิเศษหรือเอกลักษณ์มีอะไรแตกต่างกับขาหมูหรือว่าบะหมี่ทั่วๆไปบ้างคะถ้าเป็นบะหมี่สไตล์เบตงมันก็จะมีน้ำซอสมันจะไม่แห้งๆมันจะเป็นแบบขลุกขลิกเวลาทานแล้วมันก็จะลื่นคอกลืนง่ายมันก็จะมีหมูแดงมีลูกชิ้นเสียบไม้ให้แต่เดิมจริงๆไม่มีนะคะแผ่นเกี๊ยวแล้วก็มีแคบหมูให้แคบหมูมีเกี๊ยวมีให้ทุกชามเลยจะเพิ่มหมูสับเพิ่มหมูกรอบเข้ามายืนพื้นเลยอะค่ะชามมันก็จะใหญ่ขึ้นเป็นน้ำซอสของเบตงเลยนะคะถ้ามาเบตงก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะเห็นดำๆอย่างนี้นะไม่เค็มนะคะแล้วมันจะหอมซีอิ๊วที่หมักอะค่ะซอสนี่ก็เป็นพวกซีอิ๊วจากเบตงนะฮะเบตงนี่ขึ้นชื่อเรื่องซีอิ๊วคนกวางตุ้งเนี่ยจะทำซีอิ๊วเก่งนะฮะไม่ว่าจะคนฮ่องกงหรือคนมาเลเซียหรือคนเบตงค่ะทำจากอะไรคะใช้ซีอิ๊วเบตงใช้น้ำมันงาแล้วก็เครื่องปรุงของเราบางอย่างผสมเข้าไปไม่เค็มไม่หวานไม่มันหมูแดงก็จะเป็นหมูย่างนะคะไม่ใช่หมูต้มเนาะเป็นหมูย่างแล้วก็สไลด์ไม่ได้หั่นตั้งไว้เยอะๆนะพอมันจะหมดเราก็สไลด์แต่เราไม่ได้สไลด์ด้วยมือสไลด์ด้วยเครื่องอะค่ะหมูเราก็ไม่สไลด์ตั้งไว้นะถ้าโดนลมจะแห้งเนาะแห้งด้วยหมูแดงจะเป็นแบบสไตล์ฉ่ำ
หมายเลข 6 หมายเลข 6เป็นต้มยำเบตงซึ่งมีที่นี่ที่เดียว อันนี้คิดสูตรขึ้นมาตั้งแต่อยู่หัดใหญ่แล้ว ค่ะ ที่หัดใหญ่เมนูนี้ขายดีมาก ส่วนมะนาวนี่เป็นมะนาวลูกเลยแล้วมะนาวจะมีกลิ่นหอมของมันเวลาทานจะรู้ หาดใหญ่เปิดมานานไหมคะ เปิดมานานแล้วนะคะ คือหัดใหญ่เนี่ยเราเปิดมาเกือบ30 ปีแล้วนะ อย่างนี้คนพื้นที่คนท้องที่รู้จัก คนท้องที่ก็รู้จักนะคะ มีแค่บางส่วนหรอกบางส่วนที่ไม่ได้รู้จักทุกคน เรามาจากอำเภอหัดใหญ่นะฮะ เป็นตึก9 คูหา เราขายอยู่ที่หัดใหญ่เนี่ยลูกค้ามาเลเซียสิงคโปร์เยอะมาก เราใช้หมูเยอะแล้วก็ ทำทีนี่ท เยอะมากครับ เป็นร้อยกิโล แล้วก็เตาเราก็ใหญ่มาก เป็นเตาถ่าน ำภายนอกของหมูแดงเนื้อจะฉ่ำๆอันนี้ต้องหมักน้ำซอส เป็นซอสที่เราหมัก เราเลือกชิ้นส่วนเนื้อหมู แต่มีกลิ่นหอมของหมูแดง กุ้ยช่ายนี่เป็นกุ้ยช่ายเบตงนะคะ เป็นกุ้ยช่ายที่ปลูกในสายน้ำไหล ไม่มีเคมี ส่วนผักจะใส่เป็นผัก เป็นผักฮ่องเต้ค่ะ เราไม่ได้ใช้ผักกวางตุ้งเนาะกวางตุ้งมันขมไงคะผักกวางตุ้งเนี่ยก้านมันจะเยอะ ถ้าเป็นฮ่องเต้มันจะอร่อยกว่ามันจะกรอบก็เลยใช้ฮ่องเต้แต่ฮ่องเต้ราคาแรงกว่ากวางตุ้ง 2-3 เท่า เกี๊ยวลูกเบลเลอร์เลย ค่ะ เป็นเกี๊ยวหมู เป็นเกี๊ยวหมูเกี๊ยวอะไรพวกนี้เราก็ไม่ได้ทำตั้งไว้เยอะๆนะเราต้องการเวลาเสิร์ฟเนี่ยเสิร์ฟแบบทานร้อนอะทุกอย่างถ้วยก็ร้อนนะคะ ถ้วยเราก็ลวกนะ บางท่านน่ะ ลูกค้าบางท่านเขาไม่ทานหมูเราก็จะมีเนื้อไก่เป็นไก่ฉีกหัดใหญ่ขายเยอะมากพอมาเปิดเราก็เตรียมพร้อม เพราะว่าเวลาขายดีก็หั่นไม่ทัน ใช่ค่ะ เครื่อง ใช่ เลยมีเครื่องเข้ามาอันนี้ก็มีเครื่องฉีกไก่ ใช่ค่ะ สามารถจอดรถ สามารถจอดรถตรงนี้ถ้าว่างก็จอดได้เลยนะคะ หรือด้านหลังตึกนี้จุฬา36ก็ได้ จะมีที่รับฝากจอดรถ อยู่ใกล้ๆนี่เองแล้วก็เดินข้ามมา แล้วถ้าเป็นวันธรรมดาล่ะคะ เหมือนกันค่ะ อ๋อเหมือนกัน ก็มันธรรมดาก็จอดได้หลังบ่าย 3เท่านั้นเองที่ว่าจอดไม่ได้ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเกี๊ยวเผ็ดอยากแนะนำเกี๊ยวเผ็ดอร่อย ชิมน้ำจิ้มก่อน อันนี้เป็นน้ำจิ้มขาหมู ไม่ใช่น้ำส้มสายชู เป็นน้ำมะนาว น้ำมะนาวสด คือจะเปรี้ยวไม่เปรี้ยวแหลมอ่ะ เปรี้ยวปี๊ดเขาเรียกไม่เปรี้ยวปี๊ด เปรี้ยวจากมะนาวมีรสหวานๆนิดนึง กินน้ำจิ้มก็อร่อยอ่ะ ชามแรกบะหมี่เบตง มีเกี๊ยวลูกใหญ่ๆ เกี๊ยวหมู2 ลูกอุ้ยหมูแดงแบบสไตล์หมูย่างนะคะ คือจะแห้งๆ สีจะดูฉ่ำๆ หมักแล้วมันซึมถึงข้างใน แต่ข้างนอกอ่ะจะแห้งเพราะว่าเขาเอาไปย่าง ไม่ใช่แบบหมูทาสีนะ แล้วก็มีเกี๊ยวกรอบ มีลูกชิ้นหมู มีแคบหมู ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ ชามนี้59 บาท เป็นบะหมี่ไข่ เป็นบะหมี่เส้นเล็กๆ ยังไม่ได้ปรุงรส แต่ว่าราดน้ำมาแล้ว เส้นจะนุ่มเหนียวนะ มีรสชาติอยู่แล้ว เค็มหวานๆ รสชาติความหวานน่ะเกิดจากน้ำซอสน้ำราดที่เขาราด แต่เส้นบะหมี่ก็อร่อย อันนี้เป็นหมูแดง จะเรียกหมูแดงหรือหมูย่างดี เพราะบางคนเขาเรียกหมูย่าง เราเรียกหมูแดงแล้วกันนะ หมูแดงสไตล์หมูย่าง เห็นตั้งแต่หน้าร้านแล้วดูก็รู้หมูแดงอร่อย คือเนื้อหมูแดงข้างในจะฉ่ำนุ่ม เนื้อหมูนุ่ม แต่ว่าแห้งๆ มันก็จะมีกลิ่นหอมแบบกลิ่นย่างนิดๆ เกี๊ยวหมูลูกใหญ่นะหั่นให้ดูไส้ข้างในเป็นหมูสับ เกี๊ยวหมูก็เหมือนกินขนมจีบเลย เป็นหมูละเอียด เนื้อเนียน เนี่ยเหมือนกินขนมจีบ โดยรวมไม่ต้องปรุงก็อร่อย แต่ว่าจะไม่เผ็ดเท่านั้นเอง ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยว ก็เติมเพิ่มได้ แต่กินอย่างเงี้ยก็อร่อยแล้ว เพราะว่าวัตถุดิบอร่อย หมูแดงอร่อย เส้นบะหมี่อร่อย เกี๊ยวอร่อย ผักกวางตุ้งฮ่องเต้
อืมข้าวขาหมูจะเป็นเนื้อกระหนังใส่คะน้ามา ขาหมูนี่แบบเข้มข้นเลยจะราดน้ำมาคลุกคลิก59 บาท เดี๋ยวต้องใส่น้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มขาหมู ขาหมูไม่มีกลิ่นยาจีน ไม่มีกลิ่นพะโล้รสชาติจะไม่ได้เค็มหรือหวานจัด รสชาติแบบกลางๆแต่ว่าเนื้อขาหมูนุ่มตอนแรกน้ำจิ้มอร่อยเลยอ่ะน้ำจิ้มจะเปรี้ยวๆหวานๆไงเปรี้ยวนำเห็นโต๊ะนู้นน่ะเขาสั่งเต้าหู้เราก็สั่งมาจานเนี้ยเต้าหู้มาแบบเป็นก้อนสี่เหลี่ยมใหญ่ๆราดน้ำซอสขาหมูเป็นน้ำขาหมูเนี่ยแหละข้างนอกจะดึงเวลาหั่นน่ะข้างในจะนุ่มๆจานเนี้ย59 บาทเอาน้ำมาด้วยน้ำขาหมูเต้าหู้กับขาหมูราดเยอะๆอร่อยอ่ะราดน้ำจิ้มแบบฉ่ำถั่วลิสงคั่วเอง จะบอกว่าเกี๊ยวแต่หน้าตาเป็นขนมจีบเลย แต่ชื่อเมนูคือเกี๊ยวเผ็ดจะว่าต้องเผ็ดเนี่ยใส่ถั่วลิสงอ่ะปั่นป่นๆนะคะโอ้ไม่เผ็ดไม่ได้เผ็ดเหมือนชื่อนะหวานเผ็ดนิดเดียวเกี๊ยวเผ็ดจานนี้69 บาทนะคะหมูช่าย59 บาทหมูช่ายทอดเขาทอดมาข้างนอกกรอบข้างในนุ่มขาหมูใหญ่เห็นเขาสั่งกันเทียบกับขนาดช้อนโอ้ใหญ่จริงนะขาหมูใหญ่329 บาทร้านนี้นะคะเป็นสูตรโบราณวัตถุดิบอร่อยทุกเมนูยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดูไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1 วิวก็ดีใจละค่ะแล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ